อ่านไม้ให้ขาดกับยูโฟเบีย4 สายพันธุ์จากมาดากัสการ์ยูโฟเบียสเปนริงจีไอยูโฟเบียครีเมอร์ซีไอยูโฟเบียลาบาติไอและยูโฟเบียนาเดียวันนี้นะคะเราก็เหมือนเดิมค่ะอยู่กับพี่เล็กแล้วก็พีทกับ Little One Plant Nursery นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้จะให้คุณมาอธิบายว่า4ตัวนี้มันอ่านยังไงแตกต่างกันยังไงเริ่มง่ายมากเหมือนเดิมเอาเริ่มจากยูโฟเบียครีเมอร์ซีไอก่อนเลยค่ะครีมเมอร์เหรอครับครีมเมอร์กับลาบาแล้วกันเนาะคู่นี้คนเล่นใหม่ๆอาจจะงงนิดนึงบางทีมันก็มีลายบางทีมันก็ไม่กระดูกขาวบ้างกระดูกกลางทำไมถึงแดงบ้างแล้วดอกก็คล้ายกันด้วยนะตอนนี้ไม่มีดอกเลยอ่ะมีเหมือนกันมีดอกสรุปแล้วง่ายๆก็คือมีลายกระที่ครีมเมอร์ที่ใบครีมเมอร์คือ1มีลายกระที่ใบใช่กะเยอะๆกะเยอะกะน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับบางทีไม้ป่าฮาบิทัตบางทีมันมีนิดเหมือนกันนะเหมือนมันผสมกันเองในธรรมชาติมันก็มีกะนิดบางทีก็แยกแยะกันแทบไม่ออกแล้วว่ามันคือลูกผสมหรือเปล่าบางทีได้มาจากไม้ป่ามันก็มีนะกะนิดแต่ถ้าจะให้แบบชัวร์แล้วก็คือนี่เลยตุ้มอย่างนี้เลยเส้นแดงใช่ไหมไม่ใช่กระสิแล้วเส้นแดงตรงกลางเส้นแดงตรงกลางอ่ะนะมันมีลาบาเฉยๆก็มีแต่กระดูกแดงเนี่ยลาบาในลาบามันจะไม่มีลายขาวที่ข้างใบตรงนี้ที่เนื้อใบนี่มันจะมีกระดูกแดงตรงนี้เหมือนกันแต่พอตรงเส้นตรงกลางนี่จะเป็นเส้นขาวมาวิ่งขึ้นมาง่ายๆเลยอันนี้เราพูดถึงเมื่อกี้ที่พี่เล็กพูดถึงเนี่ยคือตัวนี้นะใช่คือลาบาติไอเนี่ยก็คือเส้นแดงเหมือนกันแต่กระดูกตรงกลางเนี่ยขาวซึ่งต่างจากคีเมอร์ก็คือกระดูกแดงมันจะไม่มีความเข้มของสีขาวที่กลางใบพูดง่ายๆนี่ดูง่ายๆเปรียบกันง่ายๆเลยเห็นไหมซึ่งลักษณะเนื้อใบก็คือใบค่อนข้างบางเหมือนกันเลยเหมือนกันเกือบทุกอย่างไม่เหมือนกันตรงแค่ลายใบเท่านั้นแหละแล้วก็รูปร่างอะไรก็คล้ายกันมาก2ตัวนี้มันดูได้แค่นี้จริงๆหรอมันไม่มีจริงๆเอาดูนี่ระหว่างคิมเมอร์กับลาบาก็คือโฉงฉางดอกเหมือนกันเห็นไหมโฉงฉางใช่ดอกก็เหมือนกันคว่ำๆเหมือนกันใช่แต่ทีนี้ลาบาติไอมันก็มีแนวที่เป็นใบมีกระดูกคมเหมือนกันมีด้วยเห็นไหมมันมีลายใบด้วยแต่ว่าลายใบเนี่ยมันจะเป็นขีดไม่ใช่ลายใบเปิดเปลือกบางต้นก็มีพวกลาบาติไอนะยังไงหมายถึงว่ากระดูกข้างใบอย่างเงี้ยยังไงเนี่ยบางต้นก็ไม่มีนะเห็นไหมบางต้นก็มีนิดมันก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่มันแล้วแต่ตัวมันเนี่ยมีนิดแต่คือสรุปแล้วง่ายๆก็คือลาบากับคิมเมอร์ต่างกันที่ลายกระที่หน้าใบมันจะชัดเจนมากสำหรับคิมเมอร์แล้วก็กระดูกเส้นกลางด้วยมันจะจมกว่าลาบาติไอนี่ดูเห็นไหมว่าขาวจั๊วเส้นเล็กเลยเห็นเปล่าเนี่ยลาบาติไอสรุปก็คือว่าครีเมอร์ซีไอเนี่ยจะมีกระที่ใบแล้วก็เส้นแดงส่วนลาบาติไอเนี่ยคือเส้นขาวเส้นกระดูกใบตรงกลางเส้นขาวอาจจะมีลาบาติไอเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าเส้นรองบ้างเส้นเหมือนกับเส้นหลักเป็นกระดูกขาวขึ้นไปอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีแยกแบบนี้บ้างแต่ของครีเมอร์ซีไอเนี่ยมันก็จะเปลือกแบบนี้ไปเลยมันมีอีกอันนึงที่มันไม่เหมือนกับครีมเมอร์เลยก็คือลาบาติไอหลังใบแดงนะเห็นไหมเข้มกว่าอันนั้นมันไม่แดงนะละไอครีมเมอร์ซีไอหลังใบแดงแล้วมาดูครีมเมอร์ซิใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นอีกจุดหนึ่งก็คือหลังใบแดงกับหลังใบเขียวตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นยูโฟเบียลาบาติไอเลดลีฟหรือชื่อใหม่ของมันก็คือยูโฟเบียนาเดียนะเรามีตัวอย่างไม่เยอะมีอยู่ต้นเดียวนะคะก็คือตัวนี้ค่ะคุณบอกลักษณะมันก็เห็นไหมครับว่าใบแดงมันก็เลยได้ชื่อว่าแล้วก็โฉงฉางมันชอบโฉงฉางครับตัวนี้ก้านยาวๆหน่อยแล้วก็เลี้ยงยากมากยังไงชอบหลับชอบหลับทิ้งใบนานหลับนานแล้วก็ค่อนข้างจะเปราะคำว่าเปราะหมายความว่าไงเปราะก็คือน้ำมากก็เน่าแดดเยอะก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงยากเอาใจยากเพี้ยลายแดงชอบเรียกง่ายๆดีกว่ายูโฟเบียนาเดียเนี่ยมันจะมีแบบที่ว่ามีเส้นขาวๆตรงกลางกับไม่มีเดี๋ยวเราจะยืมคนอื่นเข้ามานี่ประมาณนี้ก็ถ้าไม่มีเส้นขาวก็เป็นยูโฟเบียนาเดียเหมือนกันนะคะตามรูปลักษณะพวกนี้ค่ะ3ตัวนี้
ก็คือนาเดียเลี้ยงยากที่สุดเหรอ ยากที่สุดละ งั้นตัวต่อไปเลยตัวเนี้ยดูค่อนข้างง่าย แต่ตัวที่เราได้มาเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยลายอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นั่นก็คือ Euphorbia Sperling GI นะคะหรือที่คนทั่วไปรู้จักก็คือ Euphorbia Fishbone นะคะดูกัน ดูผาดๆมันจะคล้ายๆ Kimmersii แต่ถ้า ก็คือมีลายเปิดๆอย่างนี้เหรอ ใช่มีลายเปิดๆเหมือนกัน แต่มันจะเป็นก้างปลากว่าเขาถึงได้เรียกว่า Fishbone แล้วจริงๆแล้วมันก็คือก้านมันก็ยาวๆแบบนี้แหละมันก็โฉงชางของมันอ่ะมันมีความคล้ายเฉยๆแต่มันก็ไม่เหมือนสักทีเดียวเพราะใบมันจะหนากว่า แล้วใบหนากว่าเหรอ ใบหนากว่าเยอะไอ้พวก อ๋ นั้น อหนากว่านิดนึงหนากว่านิดนึง ใช่ อันนี้ก็จะแบบว่าใบจะนุ่มๆบางอ่ะใบบางเรียกว่าใบบางเลยดีกว่า ทีนี้แล้วทำไมอันนี้มันห่อๆอย่างนี้มันไม่สบายเหรอ มัน คุ เพิ่ ณ งออกมันเพิ่งงอก อ๋อมันเพิ่งงอก เพิ่งฟื้น ดูดิ เดี๋ยวสักพักมันก็ใบเต็ม ใบเต็มก็จะแผ่ๆแบบนี้ ฟูๆ ใช่ไหม ใช่ ถ้าใครมีลายสวยๆนะ มันก็จะแบบเป็นกระสวยกว่านี้ เป็นกระลักษณะที่เป็นออกแนวก้างปลา เราเคยเก็บไว้พวกไม้สวยๆอ่ะ แล้วตายเหรอ เก็บไว้ใช่เราย้ายมาอยู่ที่นี่มันตายไปหลายต้นเลยไม่มีเหลือเลย เดี๋ยวยืมรูปชาวบ้านที่สวยๆมาให้ดูนะคะ ตามนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างง่าย เพราะว่า 4 ตัวเนี้ยพิดว่ายากแค่คีเมอร์กับลาบาที่แบบว่ามันค่อนข้างใกล้กัน โดยเฉพาะลูกไม้ที่เกิดจากเมล็ดอย่างเงี้ยมันก็จะมีความหลากหลาย ไม่ได้เหมือนคัตติ้งอ่ะที่แบบว่าตัดออกมาก็เหมือนกัน มีหลายหน้า อ่าฮะมีหลายหน้า เยอะกระ แล้ว น้อย ฟิชโบนก็เหมือนกันก็มีหน้าใบกระเยอะกระน้อยบางอันก็แทบไม่มีก็มี อือหือ แล้วไอ้นี่มันไม่เหมือนคนอื่นคือดอกมันอะสวยมันเป็นไม้ดอกสวย ดอกสีขาวใช่ไหม ดอกขาวสวยเลย เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูตึ๊กแล้วดอกมันใช่ตัวลักษณะคือว่าลาบาตีไอกับคีเมอร์เนี่ยดอกมันคว่ เหมือนกันเลยคล้ายกันมาก ำแต่ว่าไอเนี่ยดอกมันเป็นปกติใช่ไหมคือ ใช่ดอกขาวสวย ดอกขาวน่ารัก ดอกใหญ่อยู่ แล้ แล้ว น่ารัก แต่ไอ้นาเดียเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องดอกเล็กมาก ดอกจิ๋วจิ๋วกว่านี้อีกจิ๋ว คือไม่ดอกมันกลีบดอกมากกว่ามันจะแคบๆยาวๆมันก็ถ้าผสมมันเป็นไม้ติดง่ายนะถ้าเอาอยู่ แต่ไม่ค่อยออกดอกก็ปีละ เห็น กี่ค ใน รั้ง ตลาดมีใครเอามาขายบ้างไหมล่ะน้อยมากติดเนี่ยนาเดียเนี่ย ก็คิดว่าหลังจากนี้นะคะก็น่าจะอ่านไม้ขาดกันแล้วนะคะ แยกออกระหว่างครีเมอร์ลาบาตีไอเลดลีฟแล้วก็ยูโฟเบียฟิชโบนนะคะสำหรับวันนี้พิทก็พี่เล็กลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ง่าย